พายุสิเข้าวันที่27มันเข้าแรงวันที่26พุ่นถนนเส้นในท่าแหลศรีสงครามตกแห้งขนาดพี่น้องเลยค่ะตกแห้งอีหลีเบิ่งที่ปัดน้ำฝนปัดน้ำฮอดสิบ่ทัน ปัดเป็นสิรุดออก มันฮอดสิรุดหรือที่ปัดน้ำฝนก็ได้คือวางๆมันเนี่ยจังน้อยบัดนี้ค่อยลงจังน้อยค่อยลงในแหละพี่น้องเอ้ยทั้งหน้าทั้งเมืองสกลเฮายังมืดคืออยู่